photo take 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 photo พอเลิกใช้พอแล้วไม่ทันมันจะได้ละเอียดโอ้ฝั่งนี้ยังไม่ได้ถ่าย Take photoของอันไหนสวยๆกดเอาฮะอันไหนที่มันสวยๆกดเอาถ้าเกิดอยากเล่นก็พูดเอาพูดเอาก็ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่เราไม่ได้โจทย์เราโอ้ให้เดินทางปลอดภัยใช่ไหมครับอันนี้ยูเทิร์นตรงนี้เลยไหมก็ได้มีรถเยอะMake a U-turn yes กำลังทำtake photo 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 ดับหน้าจอหนีเลย take photo take photo take photo turn on screen turn on screen หรือฝุ่นมันเข้าหูไหมมันก็เลยไม่ได้ยิน